สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพามาสอนเพลงยังคงคอยนะครับจะสอนแบบดีดตบนะครับในคลิปนี้ผมก็จะใช้กาโป้คลิปที่ช่อง2นะครับคอร์ดที่จะใช้เล่นก็จะมีคอร์ด C นะครับคอร์ด D minor E minor A minor G และก็คอร์ด F นะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะจับคอร์ด F เป็น F major 7นะครับก็คือจับใช้นิ้วชี้จับที่เส้น2ช่อง1นิ้วกลางจับที่เส้น3ช่อง2แล้วก็นิ้วนางจับที่เส้น4ช่อง3นะครับหรือว่าใครจะจับแบบคอร์ด F ธรรมดาก็ได้นะครับวิธีการตีคอร์ดนะครับก็จะมีเต็มห้องและก็ครึ่งห้องเหมือนกันนะครับเต็มห้องผมจะตีแบบลงขึ้นตบขึ้นแล้วก็ขึ้นตบลงขึ้นตบขึ้นแล้วก็ขึ้นตบดูช้าๆนะครับลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบแล้วก็เปลี่ยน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 ได้นะครับลงขึ้นตบขึ้นแล้วก็ขึ้นตบดูอีกทีนะครับลงขึ้นตบขึ้นขึ้นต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 บอันนี้เป็นแบบเต็มห้องนะครับแล้วก็จะมีตอนที่ว่าเราตีครึ่งห้องอยู่บ้างบางช่วงนะครับในช่วงที่ร้องเพลงช่วยปลอบใจดวงนี้แถวนั้นนะครับจะมีแบบครึ่งห้องอยู่บ้างนะครับครึ่งห้องเราก็ตีแบบลงขึ้นตบลงขึ้นตบแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดเลยครับลงขึ้นตบและยังรอคอยเธอกลับมาหาอันนี้เป็นแบบครึ่งห้องนะครับลงขึ้นตบแต่ถ้าเต็มห้องก็ลงขึ้นตบขึ้นแล้วก็ขึ้นตบได้นะครับตอนขาขึ้นเราใช้วิธีเกี่ยวก็ได้นะครับลงขึ้นตบขึ้นเกี่ยวเกี่ยวประมาณ2สาย2สายล่างนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดเกี่ยวก็ดีดขึ้นก็ได้นะครับน่าจะได้นะครับวิธีการตีคอร์ดเดี๋ยวผมจะพามาหัดไปเป็นท่อนๆกันนะครับก่อนที่เราจะร้องเพลงเราก็ตีคอร์ดวนก่อนสักรอบนะครับโดยคอร์ดที่ใช้ก็จะมีคอร์ด C D minorE minor แล้วก็กลับมา D minor นะครับก่อนจะไปร้องเพลงเต็มห้องหมดเลยนะครับลงขึ้นตบขึ้นแล้วก็ขึ้นตบแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับตัวอย่างนะครับทันนะครับพอเรามาลงร้องเพลงเธอเราก็ลงคอร์ด C พร้อมกันเลยนะครับเธอยังคงคิดถึงบ้างไหมแล้วก็ลงคอร์ด D minor ตรงคำว่าไหมนะครับเธอยังคงคิดถึงบ้างไหมในวันที่เรานั้นไกลห่างในวันที่เรานั้นไกลห่างลง E minor ตรงคำว่าไกลนะครับ
แล้วก็ต่อด้วย D minor นะครับในวันที่เรานั้นไกลห่างขอบฟ้าแล้วก็ขอบฟ้าขอบฟ้าเราลงคอร์ด C นะครับขอบฟ้ายังคงมองดูเลือนลางเลือนล่างล่างลงคอร์ด D minor ขอบฟ้ายังคงมองดูเลือนลางตั้งแต่วันที่เธอจากจากลง E minor จากไปแล้วก็ต่อด้วย D minor นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูติดๆในต้นนี้ก่อนนะครับดูกันไปแบบช้าๆนะครับเธอยังคงคิดถึงบ้างไหมในวันที่เรานั้นไกลห่างขอบฟ้ายังคงมองดูเลือนลางตั้งแต่วันที่เธอจากไปในวันนี้ในวันนี้เราลง E minor ตรงคำว่านี้นะครับในวันนี้ฉันเหงาแล้วก็ฉันเหงาลง A minor นะครับเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอคิดถึงเธอลง D minor นะครับเธอหมดใจเฝ้าคอยเราลงคอร์ด G ตรงคำว่าคอยเฝ้าคอยนับวันที่เธอจะกลับมามาลงคอร์ด E minor นะครับมาอยากให้เธอลง A minor อยากให้เธอมาคอยเช็ดน้ำตาลง D minor ตรงคำว่าตาให้แล้วก็ลงคอร์ด G ตีลง2ทีได้นะครับในท่อนแรกนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นแบบเต็มห้องหมดเลยนะครับเต็มห้องก็คือลงขึ้นตบขึ้นตบนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับมีคอร์ด G ตอนปิดท้ายคอร์ดเดียวที่ว่าเราตีลง2ทีนอกนั้นก็ลงขึ้นตบดูตัวอย่างในวันนี้ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจในวันนี้ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจเฝ้าคอยนับวันที่เธอจะกลับมาหาอยากให้เธอมาคอยเช็ดน้ำตาให้ช่วยปลอบใจดวงนี้ช่วยปลอบใจดวงนี้จะลงคอร์ด F ตรงคำว่านี้นะครับเล่นเป็น F major 7นะครับถ้าใครจับ F major 7ไม่ได้ก็จับคอร์ด F เลยนะครับช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยลง E minor นะครับคอยและยังรอคอยลง D minor ตรงนี้เราจะตีแบบครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็คือลงขึ้นตบนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับและยังรอคอยเธอแล้วก็ลงคอร์ด G ตรงคำว่าเธอครึ่งห้องเหมือนกันนะครับเธอกลับมาหาคอร์ด C เราจะเล่นเต็มห้องเหมือนเดิมนะครับและยังรอคอยเธอกลับมาหาในคืนที่โหดร้ายร้ายลงคอร์ด F นะครับหรือว่า F major 7นะครับร้ายหัวใจอ่อนล้าลง E minor นะครับล้าเธอรู้ไหมว่าลง D minor ครึ่งห้องนะครับ D minor ว่าฉันลงคอร์ด G นะครับครึ่งห้องเหมือนกันฉันคิดถึงเธอลงคอร์ด C คอร์ด C ก็จะกลับมาเต็มห้องเหมือนเดิมเธอแล้วก็มาวนคอร์ด F นะครับหรือว่าเป็น F major 7นะครับแล้วก็ E minor
ีไมเนอร์แล้วก็ต่อด้วย G G เราตี2ทีแบบนี้นะครับ F E minor D minor เราก็จะตีเต็มห้องหมดนะครับแล้วก็มาปิดด้วยคอร์ด G ตีลง2ทีเข้าใจนะครับดูตัวอย่างช่วยปลอบใจดวงนี้ผมจะเล่นเป็น F major 7นะครับช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหาในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอฉันยังคงคิดถึงเธอแล้วก็มาลงคอร์ด C ตรงคำว่าฉันนะครับฉันยังคงคิดถึงเธอเสมอลง D minor นะครับตรงนี้ก็จะกลับมาเล่นเต็มห้องหมดเลยนะครับฉันยังคงคิดถึงเธอเสมอและยังเหมือนเดิมไม่เคยลง E minor นะครับไม่เคยแล้วก็ต่อด้วย D minor บ่อยครั้งลง C ตรงคำว่าครั้งบ่อยครั้งที่ใจฉันคิดวนเวียนลง D minor นะครับเวียนปลอบกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนลง E minor นะครับเปลี่ยนไปแล้วก็ต่อด้วย D minor กี่หนทางเดี๋ยวเราดูตรงนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผมเล่นให้ดูฉันยังคงคิดถึงเธอเสมอก่อนนะครับลงคอร์ด C พร้อมกับฉันเลยฉันยังคงคิดถึงเธอเสมอและยังเหมือนเดิมไม่เคยครั้งที่ใจฉันคิดวนเวียนปลอบตัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปก็หนทางเราลง E minor ตรงคำว่าทางนะครับก็หนทางที่เราลง A minor นะครับก็หนทางที่เราอยู่มันช่างห่างกันแสนลง D minor ตรงคำว่าแสนครับแสนไกลและในลงคอร์ด G และในวันที่หัวใจฉันมันอ่อนลง E minor ตรงคำว่าอ่อนครับอ่อนล้าอยากมีลง A minor ตรงคำว่ามีอยากมีเธอมาอยู่ใกล้ลง D minor คำว่าใกล้นะครับใกล้กำลังนะครับใกล้แล้วก็คอร์ด G ตีลง2ทีพอได้นะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเต็มห้องหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีคอร์ด G คอร์ดเดียวที่ว่าตอนปิดท้ายเราจะตีลง2ทีดูตัวอย่างติดๆก่อนนะครับก็หนทางที่เราอยู่มันช่างห่างกันแสนไกลและในวันที่หัวใจฉันมันอ่อนล้าอยากมีเธอมาอยู่ใกล้ๆช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยได้นะครับก็จะกลับไปซ้ำช่วยปลอบใจดวงนี้แล้วก็พอกลับมาซ้ำจนเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอช่วยปลอบใจดวงนี้ผมก็จะกลับไปซ้ำอีกรอบนึงพอเราตีคอร์ด C
เราก็จะต่อช่วยปลอบใจดวงนี้ไปเลยนะครับฉันคิดถึงเธอช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยประมาณนี้นะครับตอนจบพอเราซ้ำรอบที่สองแล้วเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอผมก็จะจบตรงคอร์ด C ตรงนี้พอดีนะครับฉันคิดถึงเธอตีคอร์ด C ลงทีเดียวก็จะจบตรงนั้นครับโอเคนะครับสำหรับเพลงยังคงคอยแบบเกี่ยวตบนะครับดูตัวอย่างติดๆได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับมีอะไรเพิ่มเติมก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย